ต่อไปนี้เป็นเรื่องของไรเดอร์หนุ่มคนหนึ่งเขาชื่อเบิร์ตเป็นเด็กหนุ่มต่างจังหวัดและเข้ามาทำงานในกรุงเทพในตอนที่เขาเข้ามาในกรุงเทพใหม่ๆนั้นงานค่อนข้างหายากมากแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจไปสมัครเป็นพนักงานไรเดอร์หลังจากนั้นเขาก็ตั้งใจทำงานส่งอาหารในทุกๆวันเบิร์ตเขาเป็นคนขยันมากพยายามรับออเดอร์ให้มากที่สุดในแต่ละวันเพื่อที่จะเก็บเงินและซื้อมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองในทุกวันเบิร์ตก็ได้รับออเดอร์และส่งไปยังที่ต่างๆตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมามีอยู่วันหนึ่งเบิร์ตได้รับออเดอร์ให้ไปส่งอาหารในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยซึ่งค่อนข้างจะลึกมากและออเดอร์นี้เป็นออเดอร์สุดท้ายของวันเวลาก็ประมาณเกือบ20 นาฬิกาเบิร์ตก็ขับรถไปเรื่อยๆเข้าไปในซอยตาม GPS จนกระทั่งมาถึงแยกที่จะเลี้ยวเข้าซอยของบ้านลูกค้าสัญญาณ GPS จู่ๆก็หายไปเบิร์ตเขาก็ขับรถหาบ้านหลังนั้นจนกระทั่งไปเจอบ้านหลังสุดท้ายซึ่งอยู่ในซอยตันบรรยากาศช่วงนั้นช่างเงียบสงบมากไม่มีแม้แต่เสียงหมาหรือเสียงใครพูดจากันเลยพอไปถึงหน้าบ้านหลังนั้นภาพในบ้านก็ปิดไฟมืดสนิทเบิร์ตจึงตัดสินใจกดกริ่งหน้าประตูบ้านกดอยู่นาน2 นานแต่ก็ไม่มีใครตอบรับเลยจนกระทั่งเขาหันหลังกลับและคิดว่าคงจะมาผิดบ้านสักพักหนึ่งในขณะที่เขากำลังขึ้นรถเพื่อจะขับออกจากที่นั่นก็มีเสียงผู้หญิงส่งเสียงเรียกเขาไอ้หนุ่มแกมาส่งของใช่ไหมไรเดอร์ก็ตอบใช่ครับเขาก็คิดว่าคงจะมาถูกบ้านแล้วแหละก็เลยเอาของนั้นไปให้คุณป้าระหว่างนั้นเบิร์ตก็สังเกตว่าทำไมบ้านคุณป้าถึงไม่เปิดไฟอยู่อย่างมืดสนิทแต่เบิร์ตก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากก็ส่งของตามปกติจนกระทั่งเบิร์ตขับรถออกจากบ้านหลังนั้นผ่านมาประมาณ3 หลังเบิร์ตก็รู้สึกว่าบรรยากาศในหมู่บ้านนี้ค่อนข้างจะแปลกๆยังไงไม่รู้สึกถึงความเงียบสงัดผิดปกติมากบ้านแต่ละหลังจะไม่ค่อยเปิดไฟส่วนใหญ่ปิดไฟแทบทุกหลังแล้ววันนั้นด้วยความเหนื่อยล้าเขาก็กลับบ้านไปพักผ่อนตามปกติรุ่งเช้าในวันถัดมาเบิร์ตก็รับออเดอร์ให้ไปส่งอาหารในหมู่บ้านแห่งนั้นอีกแต่ครั้งนี้เขาไปในซอยตรงข้ามกับบ้านหลังเมื่อคืนและก็เป็นออเดอร์สุดท้ายของเขาอีกเช่นเดิมจนกระทั่งเวลาเกือบ20 นาฬิกาเบิร์ตก็ขับรถไปส่งอาหารตามออเดอร์ที่สั่งมาพอไปถึงแยก GPS ที่เขาดูมาตลอดทางก็กลับไม่มีสัญญาณอีกเขาก็เลยตัดสินใจเลี้ยวขวาไปจนเจอบ้านของลูกค้าแต่เบิร์ตกลับแปลกใจอีกอย่างคือบ้านลูกค้าคนนี้ก็ไม่เปิดไปเช่นกันแต่มีคนมายืนรออยู่หน้าบ้านเป็นผู้หญิงวัยกลางคนเบิร์ตก็รีบไปส่งอาหารตามนั้นแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่พูดไม่จาใดๆยื่นเงินค่าอาหารให้เบิร์ตทุกอย่างก็ส่งจนเสร็จตามปกติเบิร์ตก็ขับรถกลับบ้านโดยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากจนกระทั่งถึงบ้านเบิร์ตก็เริ่มรู้สึกสงสัยกับหมู่บ้านแห่งนี้มากยิ่งขึ้น
เพราะว่าบ้านแต่ละหลังและถนนในหมู่บ้านบรรยากาศมันช่างเงียบสงบเหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่เลยและในวันถัดมาเบิร์ดก็ไปขับไรเดอร์ตามปกติจนกระทั่งหัวค่ำเบิร์ดก็ได้รับออเดอร์เพื่อไปส่งอาหารในหมู่บ้านหลังเดิมอีกแต่ในวันนั้นในหมู่บ้านที่เบิร์ดจะไปส่งมีลูกค้าสั่งออเดอร์มา3 หลังเบิร์ดก็ดีใจมากนี่เป็นงานสุดท้ายแต่ได้3 ออเดอร์ถือว่าวันนี้คุ้มค่ามากๆหลังจากที่เบิร์ดส่งออเดอร์ลูกค้าไปได้2 หลังแต่เหลืออีก1ที่เบิร์ดหาบ้านของลูกค้าไม่เจอจนเวลาล่วงเลยไปเขาก็ตัดสินใจเดินทางออกจากหมู่บ้านเพราะเขาคิดว่าคงจะหาไม่เจอแน่นอนเพราะ GPS ก็ไม่มีสัญญาณเลยเขาไม่สามารถติดต่อและสอบถามใครได้เขาก็ขับรถออกมาจากหมู่บ้านจนกระทั่งเกือบถึงทางออกเขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งในวัยกลางคนยืนเหมือนจะขวางไม่ให้เขาไปด้วยบรรยากาศที่มืดมากเบิร์ตตกใจกลัวเป็นอย่างมากจนรถของเขานั้นเสียหลักล้มไปชนกับกำแพงของบ้านหลังหนึ่งจนเขาหมดสติไปจนเวลาล่วงเลยไปพอฟื้นขึ้นมาเขาก็เห็นภาพของมูลนิธิต่างๆกำลังช่วยเหลือเขาอยู่และนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลแล้วในรุ่งเช้าเพื่อนๆที่ทำงานก็ไปเยี่ยมเขาและเล่าเรื่องราวต่างๆให้เขาฟังเกี่ยวกับหมู่บ้านหลังนั้นเพื่อนๆเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนในหมู่บ้านนั้นลูกค้าที่สั่งของและสั่งออเดอร์อาหารมีเยอะมากทำให้หมู่บ้านนั้นสร้างรายได้ให้กับพวกเขามากมายจนกระทั่งวันหนึ่งมีผู้เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุในบ้านหลังหนึ่งแล้วเขาลือกันว่ามีวิญญาณคอยหลอกหลอนคนในหมู่บ้านจนกระทั่งบ้านหลายหลังทยอยย้ายกันออกจนเกือบหมดและบ้านที่เบิร์ตนั้นไปส่งอาหารคือบ้านที่เขาบอกว่าผีเฮี้ยนมากๆเบิร์ตได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขานั้นก็แสดงว่าที่เขาไปส่งอาหารในทุกวันเขากำลังส่งอาหารให้กับผีแน่นอนขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ